หลังทำก้อนเสร็จก็นี่แหละครับบ่มไว้2 คืนเส้นใยก็จะเริ่มออกมาแล้วครับเราก็พร้อมที่จะเอาเข้าโรงเรือนสำหรับเปิดดอกต่อไปนะครับไม่ยากครับเพราะเห็ดคนน้อยแบบฟางข้าวลองดูนะครับนี่ครับผมก็เริ่มเอาเข้ามาไว้ทยอยเอามาไว้ในโรงแล้วนะครับวางเป็นชั้นเป็นชั้นอย่างนี้แหละครับมันอาจจะมืดหน่อยนะเพราะว่ามันต้องใช้ความมืดด้วยเห็ดตัวนี้ต่อไปก็มาดูว่าอีกสัก4-5 วันค่อยมาติดตามต่อนะครับว่าเห็ดจะออกดอกให้เก็บแล้วนะครับมีไม่เกิน5 วันครับผมติดตามต่อไปนะครับขอบคุณครับ